สนุกไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บตูดไหมคะ ไม่เจ็บใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ ย่าสนุกมากสนุกมากไหม สนุกมาก สนุกมาก ก็เหรอโอ้ขอโทษแล้วตอนหนูอยู่อ่ะมันนั่งหลายคนไงลูก ใช่ แล้วแม่ก็เจ็บตูดไงลูก พี่ยูไม่ได้นั่งกับพ่อ2 คนเลยไม่เป็นไร จ็บ เดี๋ยวเรามาใหม่ ไม่ เนาะ เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ โอเค